สวัสดีครับชาวไบเกอร์ทุกคนครับเจอกับผมรถเช่นเคยครับทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP นะครับเรามีนัดกันตรงนี้ที่เดิมออกอากาศนะครับในช่อง YouTube ตรงนี้เวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าถึง4 ทุ่มไม่เกินนี้ครับแต่ถ้าท่านไหนที่ดูไม่ทันก็ติดตามผมย้อนหลังได้นะครับในพรุ่งนี้มะรืนนี้กันต่อไปแจ้งบางที YouTube มันไม่แจ้งเตือนนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเข้าไปแล้วแต่เราเข้าใจตรงกันนะครับว่าทุกค่ำคืนผมจะต้องนำเรื่องราวนำประเด็นต่างๆเนี่ยมาเล่ากันอยู่แล้วนะฮะถ้ามันไม่แจ้งก็เข้ามาดูกันได้เนาะขวามือรถกำลังตัดอ้อยอยู่นะครับซ้ายมือมีงานศพมีตลาดนัดดังนั้นก็เสียงจะดังวุ่นวายไปหน่อยถ้ามันจะแทรกมาบ้างขออภัยทุกคนล่วงหน้ากันด้วยครับจั่วหัวมาวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของสปรินต์อีกครั้งหนึ่งแต่เป็นการออกมาพูดโดยหัวเรือใหญ่ของทางดอน่านะครับนั่นก็คือคาเมโลเอสเปเรต้านะครับคุณลุงท่านนี้แกก็ตำแหน่ง CEO ของดอน่านะฮะก็ถือว่าเป็นประธานสูงสุดประธานใหญ่นะครับที่แบบว่าจัดการแข่งขัน MotoGP ให้พวกเราได้ดูนี่แหละนะฮะแกก็อาจจะอดรนทนไม่ไหวยังไงหรือเปล่านะครับถึงได้ออกมาพูดถึงเพราะว่ามันก็มีกระแสเรื่องของสปรินต์เนี่ยนะฮะทั้งในด้านของคนที่เห็นด้วยคนที่ชอบหรือคนที่มีข้อเสนอแนะนู่นนี่นั่นออกมาต่างๆมากมายเนี่ยทุกคนรู้จักกูรู MotoGP ท่านหนึ่งไหมฮะที่เรียกว่าเป็นชาวอิตาลีครับคล่ำวอร์ดอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานและก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของนักแข่งหลายๆคนนะครับเอาง่ายๆอย่างเอเนบาสเจนินี่ด้วยในคนหนึ่งนั่นก็คือคาร์โลเบอร์นาสใช่ไหมล่ะอันนี้อาจจะเป็นผู้ที่เรียกว่ามักจะเคลื่อนไหวแต่ละทีจะมีประเด็นมีอะไรให้ได้ตามต่อพอสมควรนะครับแต่คาร์โลเบอร์นาสเนี่ยแกก็ตั้งคำถามนะฮะตั้งคำถามไปถึงดอน่าเนี่ยถึงผู้จัดเนี่ยว่าพวกคุณมีสปรินต์เนี่ยนะครับแต่ทำไมคุณน่าจะมีโบนัสมีอะไรพิเศษเพิ่มให้กับนักแข่งนะเพราะว่านักแข่งก็เหนื่อยขึ้นแกก็พูดหลายอย่างนะครับว่ามันมีความเสี่ยงนู่นนี่นั่นต่างๆมากมายเนี่ยดังนั้นเรื่องค่าตอบแทนเรื่องอะไรด้วยความที่นักแข่งทำงานหนักขึ้นมันก็ต้องมีเงินโบนัสพิเศษมีอะไรเพิ่มไปสินะครับอันนี้ประเด็นนี้ทางเอสเปเรต้าก็ออกมาตอบโต้นะครับบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยไอ้เรื่องของค่าเหนื่อยค่าตัวของนักแข่งเนี่ยเรื่องตัวเงินเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้อะไรอยู่แล้วมันเป็นส่วนของทางทีมกับทางนักแข่งเองก็คือโยนให้ทีมกับนักแข่งเขาได้จัดการนะฮะทุกคนมองประเด็นนี้ยังไงฮะว่ามันเกี่ยวข้องกับทางดอน่าทางผู้จัดไหมว่าจะต้องมีอะไรพิเศษให้ไหมหรือว่าสิ่งที่เอสเปเรต้าบอกมาก็คือถ้าอยากได้โบนัสก็คือทีมก็ต้องเพิ่มโบนัสให้กับนักแข่งเองแหมก็เอามาอย่างนี้นะครับผมเองก็ยังงงเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยนักแข่งเนี่ยเขาทำงานหนักขึ้นดังนั้นในโลกใบนี้นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างล่ะคนที่ทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมสมควรที่จะได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นไหมถ้ามองในแง่นี้มันก็คือสมควรละนักแข่งก็เป็นอาชีพหนึ่งแต่ได้เงินเนี่ยมันสมควรได้แล้วแต่จะไปได้ที่ใครล่ะนะครับทางดอน่าทางผู้จัดบอกว่าก็ต้องไปคุยกับทางต้นสังกัดที่ไม่เกี่ยวกับผม นั่นคือส่วนหนึ่งทีนี้ถูกถามมาว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปในแบบนี้นักแข่งเนี่ยมีโอกาสที่จะบาดเจ็บที่จะล้มที่จะอะไรได้ในวันเสาร์เนี่ยแล้วก็อาจจะลงแข่งขันในฟูลเรสวันอาทิตย์ไม่ได้เนี่ยถ้าเป็นปัญหานี้ขึ้นมามันจะเป็นยังไงล่ะแกก็บอกไหมพวกคุณไม่ดูหรือว่านักแข่งกับการล้มเนี่ยมันเป็นเรื่องสิวๆอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอแกก็ยกตัวอย่างไปคุณดูมาร์คมาเกสสิอย่างที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาล้มในรอบซ้อมรอบวอร์มอัพเนี่ยจนสุดท้ายก็แบบว่าจนต้องถอนตัวนะจนต้องพักหายไป2 สนามเนี่ยนั่นก็บ่งบอกแล้วว่าไม่ว่าจะอยู่ช่วงไหนก็ตามนะครับจะแข่งสปรินต์หรือว่าจะไม่แข่งก็ตามจะซ้อมจะอะไรเนี่ยนักแข่งมันก็พร้อมที่จะล้มได้อยู่แล้วล่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันอยู่แล้วนั่นก็คือก็โยนให้นักแข่งไปนะฮะทีนี้ถามว่าถ้าเป็นไปในแบบนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในสปรินต์นี่มันดีอะไรยังไงกันบ้างแกก็แบบว่าพอถามมาที่จุดตรงนี้แกก็ใส่เข้าไปใหญ่เลยนะว่ามันดีหลายส่วนเลยผมเองเนี่ยเคยไปคุยกับ F1 มาแล้วก็คือ F1 เนี่ยเขาทำสปรินต์มาก่อนแต่ F1 เนี่ยเขาจะทดลองตอนแรกรู้สึกว่าจะ3ใช่ไหมฮะต่อมาก็6ก็ค่อยๆขยายไงผมไปคุยกับ F1 มาแล้วมันดีจริงถ้าใครที่เคยติดตามฟอร์มูล่าวันนี่ก็เรียกว่ามันก็ดีนะฮะเพราะว่าผู้คนในวันเสาร์ก็จะแบบว่าให้ความสนใจเข้าไปดูการแข่งขันอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะมันก็คุ้มกับคนที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปนะครับแต่นักแข่งก็จะเหนื่อยขึ้นไงแบบว่าพอมาถึง MotoGP ละ ไปคุยกับ F1 มันได้ผลแล้วทีนี้ผมก็ไปคุยกับทางสถานีโทรทัศน์ผมไปคุยกับทางสนามต่างๆ
โอ้โหการตอบรับดีมากเลยก็คือทุกสนามเลยโดยเฉพาะเนี่ยสนามแรกเนี่ยที่ปอร์ติมอร์โปรตุเกสเนี่ยฟีดแบ็ดีมากก็คือมีการจองตั๋วจองบัตรมีการจองที่พักมีเศรษฐกิจต่างๆมันนู่นนี่นั่นมันเรียกว่าอัพขึ้นหมดเลยอะนะฮะแต่นั้นมันก็เป็นผลดีนะฮะในการที่จะถ่ายทอดอะไรต่างๆเข้าไปเนี่ยผู้คนก็จะแฮปปี้กันมากขึ้นในช่วงบ่ายนะครับหลังจากที่อาจจะดูเหมือนว่าบางคนอาจจะแบบว่าการเทรนการดูรถแข่ง MotoGP เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปนะครับใน3 ปีย้อนหลัง3 ปีขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็คือผู้คนอาจจะไม่อยากจะลุ้นเท่าไหร่สุดท้ายพวกผู้คนที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินเข้าไปเนี่ยเขาจะมาในวันอาทิตย์นั่นหมายความว่าวันศุกร์วันเสาร์มันไม่ได้ฮอตฮิตเหมือนเดิมดังนั้นการมีสปรินต์เนี่ยเอสเปเรต้ามองว่าตรงนี้มันเปลี่ยนไปครับมันเปลี่ยนไปนะฮะแต่ก็ยังไม่รู้ข้อมูลที่มูเจโร่นั่นหมายความว่าเขาก็จะได้เงินได้อะไรเพิ่มมากขึ้นคือถ้าฟังมุมนี้เนี่ยนะฮะถ้าฟังมุมนี้อาจจะมองว่าโอ้โหแบบนี้น่าเงินหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเนี่ยใช่ไหมเหมือนตอนนั้นคือมันดีขึ้นมันดีขึ้นกับพวกคุณหมดเลยอะแต่มันดีขึ้นกับนักแข่งไหมเนี่ยฮะมันถึงได้มีตาคาโรเปอร์นาร์ดเนี่ยถึงได้บอกไงครับว่าจริงๆแล้วดอน่าก็ได้เรียกว่าอะไรเพิ่มขึ้นมาได้กำไรได้อะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะทุกสิ่งทุกอย่างมันดีหมดเนี่ยแต่คุณก็ควรที่จะมีพิเศษให้กับนักแข่งเนี่ยพอย้อนมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็คิดได้นะฮะมันคิดได้ก็คือแม้ว่ามันจะเป็นครึ่งเดียวเนี่ยนะครับการแข่งขันอยู่ครึ่งเดียวเนี่ยแต่ก็แน่นอนนะครับว่าผู้คนเนี่ยก็อยากไปดูก็คือเริ่มที่จะแบบว่าน่าสนใจตั้งแต่ช่วงเช้าวันเสาร์แล้วครับเพราะว่าช่วงบ่ายจะมีการแข่งขันใช่ไหมทีนี้ทำไมจะต้องทำทุกสนามล่ะครับทำไมไม่ทยอยทำ21 สนามเนี่ยคุณจัดมาทั้งหมดเลยเรื่องนี้คุณลุงเอสเปเรต้าให้เหตุผลว่าถ้าสมมุติว่าผมทำ3 สนามผมทำ6 สนามเหมือนกับฟอร์มูล่าวันเนี่ยแล้วสนามอื่นๆเนี่ยเขาจะถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมสนามนี้ถึงไม่ได้ล่ะทำไมสนามนี้อยากแข่งสปรินต์แต่ไม่ได้แข่งทำไมสนามนั้นได้มันก็จะมีการแบบว่าถกเถียงมีการถามกันดังนั้นก็จัดมันไปให้หมดเลยจะได้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันให้เหตุผลมาตรงนี้เหตุผลตรงนี้อาจจะเข้าท่าหน่อยหรือเปล่า ก็แน่นอนนะครับว่ามันไม่ได้มีแต่เพียงตาคาโรเปอร์นาร์ดนะครับนักแข่งหลายๆคนนะครับก็เรียกว่าอาจจะให้ความเห็นในการต่อต้านว่าโอ้โหนะฮะแบบนี้มันจะไหวเหรอใช่ไหมมันจะซ่อมรถทันเหรอมันจะเปลืองงบประมาณเปลืองอะไรไปอีกยังไงหรือเปล่านะฮะผมยกตัวอย่างให้เห็นในฟอร์มูล่าวันนะครับเพื่อนๆฟอร์มูล่าวันเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะให้เงินนะครับสนับสนุนผมก็เคยทำคลิปอยู่ในช่อง F1 Thailand อยู่นะครับผมจำไม่ได้นะฮะว่ามันตัวเลขกลมๆมันเท่าไหร่ถ้าข้อมูลผิดขออภัยนะครับในฟอร์มูล่าวันเนี่ยเหมือนเขาจะให้$500,000ต่อทีมหรือเปล่าครับไม่ชัวร์จริงๆนะฮะอันนี้คือด้นสดๆเลยนะครับลืมนะครับสิ่งที่ตัวเองเคยพูดเอาไว้ในช่อง F1 นะก็คือเอาง่ายๆว่าเขาจะให้นั่นแหละทางผู้จัดเนี่ยเขาจะให้เงินสนับสนุนไปนะฮะถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรในช่วงสปรินต์ในช่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่ MotoGP เนี่ยผมไม่ชัวร์ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาให้หรือไม่ให้อะไรยังไงกันบ้างแต่ตามจริงมันก็สมควรนะครับที่จะให้ครับก็พิจารณาเป็นเคสไปก็คือสปรินต์ในวันเสาร์เนี่ยมันก็จะต้องมีการทำงานที่มันเปลี่ยนไปเพราะว่าการแข่งขันมันเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าตัวถูกไหมครับดังนั้นทีมงานไหนที่แบบว่าซ่อมรถช้าในกรณีที่รถมีปัญหาเนี่ยงานเข้าเลยแหละครับนักแข่งถ้าล้มแล้วเจ็บหนักเนี่ยก็งานเข้าเหมือนกันนะมันคือถ้าล้มเนี่ยมันจะมี2 ปัญหาเกิดขึ้นอยู่แล้วครับสมมุติว่าถ้าล้มเนี่ย1แล้วก็คือบางท่านอาจจะบอกรถทั้ง2 คันซ่อมไม่ทันเชียวเหรอสมมุติว่ามันซวยจริงๆฮะสมมติว่ารอบวอร์มอัพก็ล้มไปคันหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่สมบูรณ์นักเอาคันที่2ออกมาแล้วคันที่2ก็ล้มอีกอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอคันที่2ล้มกลายเป็นเซอร์ไพรส์อีกตัวเองเจ็บจะกลายเป็นว่าคนก็เดี้ยงรถก็จะซ่อมทันแหละไม่ทันแหละจะสมบูรณ์ 100% หรือไม่อย่างไรดังนั้นการทำงานของทีมช่างมันก็จะหนักขึ้นในวันที่เจอปัญหานะครับในวันที่อะไรสักอย่างหนึ่งเกิดปัญหาจะเป็นการล้มหรือไม่ใช่การล้มก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องจัดการแก้ปัญหาให้มันได้เร็วเพราะว่าแข่งวันเสาร์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้นอะไรยังไงใช่ไหมฮะหลังจากนั้นก็คือจะต้องเตรียมตัวในวันอาทิตย์เพื่อที่จะมีการควอลิฟายและเพื่อที่จะมีการแข่งขันเพราะว่ามันควอลิฟายกัน2 รอบนะครับทุกคน
มันอาจจะไม่เหมือนฟอร์มูล่าวันตรงนี้แหละมันก็เลยเหมือนเพิ่มความยุ่งยากเข้าไปอีกคือถ้าเป็นฟอร์มูล่าวันเนี่ยเขาจะคอลี่ฟายเสร็จปุ๊บแล้วได้คะแนนพอได้คะแนนเสร็จปุ๊บแล้วก็ใครที่ได้คะแนนสปรินต์ก็ได้12แต้มมานะครับแล้วก็สมมุติชนะนะแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยคุณไปออกสตาร์ทคันแรกก็คือผลของการสปรินต์เนี่ยเอาไปจัดผลของการคอลี่ฟายในฟูลเรสวันอาทิตย์แต่ MotoGP เนี่ยเขาจะคิวนะฮะคอลี่ฟายของใครของมันดังนั้นก็ถือว่ามันก็น่าปวดเสียนเวียนกล้าวอยู่นะฮะนั่นก็คือสิ่งที่คาร์เมโล เอสเปเรต้าสื่อสารออกมาบางส่วนนะครับที่สำคัญที่หยิบยกกันมาแต่ถามความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างผมจะบอกยังไงล่ะครับนี่คือ CEO ใหญ่ของดอน่าของผู้จัดนะเอาเป็นว่าประเด็นในเรื่องของค่าตอบแทนเนี่ยอันนี้ผมพูดไปกลางๆด้วยใจจริงเลยนะฮะว่าผมยังยืนยันคำเดิมเมื่อพูดเมื่อต้นคลิปนะฮะว่าคนเราเนี่ยก็ทำงานใช้แรงใช้มันสมองใช้ร่างกายใช้ทำงานเนี่ยนักแข่งก็คือหนึ่งอาชีพดังนั้นในเมื่อคุณทำงานเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณก็จะต้องมีแหล่งเงินมีแหล่งอะไรที่จะมาค่าตอบแทนอะไรก็แล้วแต่ในการตอบแทนความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นการเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่จะมาให้ผมว่าสมควรอย่างยิ่งที่จะให้นักแข่งครับแต่ผมไม่ขอออกความคิดเห็นว่าไอ้หน้าที่ตรงนี้ควรที่จะเป็นของดอน่าไหมหรือควรจะเป็นของทีมไหมอันนี้เพื่อนๆลองมองดูความเหมาะสมนะครับว่าเอาอันไหนดีแต่ให้ได้เนี่ยผมว่าสมควรได้ครับจะมาจากใครก็แล้วแต่ฝั่งไหนก็แล้วแต่นี่คือประเด็นแรกครับประเด็นที่2ฮะดอน่าเขาจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เนี่ย F1 เขายังไม่ได้แข่งสปรินต์ในครึ่งหนึ่งเลยครับแค่1 ใน 3อ่ะถึงหรือเปล่าไม่รู้เผื่อไม่ถึงอ่ะนะดังนั้นต่อให้คุณไม่ให้โบนัสพิเศษอะไรกับทีมกับนักแข่งเนี่ยผมว่าคุณควรจะมีการจัดงบประมาณพิเศษเอามาในกรณีที่นักแข่งคนไหนทีมไหนเกิดเหตุนะครับคุณจะต้องมีงบในการซ่อมในการอะไรให้เขาส่วนนั้นเพิ่มเข้าไปเหมือนกับที่ฟอร์มูล่าวันก็ทำเพราะว่าคุณได้รับประโยชน์เต็มๆนะฮะคุณบอกเองว่าไปสำรวจมาหมดแล้วยอดจองตั๋วจองซื้อบัตรยอดจองล่วงหน้าที่พักอะไรต่างๆทุกอย่างมันดีหมดคำว่าดีในวงเล็บก็คือหมายถึงว่าคุณได้เงินเข้ากระเป๋าคุณเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะดังนั้นในเมื่อคุณได้เพิ่มขึ้นคุณก็ต้องแบบว่าทำมาตรงนี้คือเงินตัวนี้มันทำขึ้นมาสมมติคิดขำๆคิดเล่นๆนะครับสมมติว่าคุณจะให้ทีมละ100,000หมายถึงว่า100,000 เหรียญนะฮะสมมตินะแต่เชื่อเถอะครับว่ามันอาจจะมีบางคนบางทีมที่ไม่ได้ใช้หรอกอย่างเช่นว่าถ้าล้มไปเสร็จปุ๊บมันแค่ไฟลิ่งถลอกอะไรต่างๆนั่นก็คือโป๊สีติดติ๊กเกอร์พอจบแต่ถ้าเกิดว่ามันจะต้องหักต้องพังต้องอะไรไปนั่นต้องซ่อมนั่นก็คือเขาก็จะนำงบตรงนี้ไม่ใช่ผมนะครับว่าสมมติว่าคิดเล่นๆว่างบตั้งไว้ทีมละ100,000ใช่ไหมล่ะมันมีอยู่ทั้งหมด5 ค่ายผู้ผลิตมันนักแข่ง22 คนก็คือ11 ทีม11 ทีมก็คือคุณจะมีงบตรงนี้ประมาณ1,100,000 เหรียญอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะผมว่ามันโดนเบิกจ่ายออกไปไม่หมดหรอกครับก็พิจารณาเป็นเคสไปแต่แค่คุณตั้งขึ้นมาอันนี้ก็อยากให้ทำอยู่นะมุมมองส่วนตัวให้เป็นประมาณนั้นนะเพื่อนๆล่ะครับมองว่าอย่างไรกันบ้างนะครับกับประเด็นของสปรินต์นะครับคิดเห็นอย่างไรจะเห็นตรงกับผมหรือไม่ตรงกับผมไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับช่องนี้เราก็เปิดกว้างนะครับให้ทุกคนได้มาเสนอความคิดเห็นให้ทุกคนมาแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนอะไรกันได้แต่แค่อยู่ในบรรยากาศของเพื่อนพ้องน้องพี่ไม่ได้มาสับแปลกไม่ได้มาสร้างบรรยากาศให้มันขุ่นเคืองกันเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่านะครับสัก1 นาที 2 นาทีทิ้งท้ายนะครับเสียเพเหระกันสักหน่อยเนาะยังคงลุยเหมือนเดิมฮะเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามผมในช่องปุ้ยสตอรี่ก็จะเห็นนะครับชุดนี้ผมก็ชุดเดิมตั้งแต่เช้าที่อัดคลิปเรื่องของการมารีวิวกระบอกฉีดนะครับกระบอกฉีดน้ำกระบอกพ่นยาพ่นปุ๋ยไปเรียบร้อยนะครับในช่วงเช้าสายๆเนี่ยหลังจากนั้นก็ลุยงานหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในตรงนี้ก็เลอะมอมแมมนะฮะนี่ก็คือไลฟ์สไตล์ของผมจริงๆแม้ว่าจะเต็มใจบ้างไม่เต็มใจบ้างแต่มาอยู่ตรงนี้บางอย่างเราไม่ได้เลือกมันหรอกฮะเส้นทางนั้นน่ะแต่มันเลือกเราก็ต้องแบบว่าเจอกันครึ่งทางนะครับนั่นก็คือความเป็นมาเป็นไปของผมในตรงนี้กันนะลุ้นกันหน่อยครับว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าทำไมมันครึ้มๆในแบบนี้นะฮะแถวอีสานบ้านผมนะครับหลายๆจังหวัดก็เตือนกันมาว่าจะหนาวในอีกสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยนะครับหรืออาจจะไม่ถึงอาจจะมีฝนมีลมกันโชกแรงมายังไงก็เตรียมรับมือกันด้วยนะครับทุกคนลากันไปก่อนครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีทุกท่านครับ